ต่อให้โลกก้าวไปข้างหน้าด้วยวิทยาการที่ล้ำสมัยมากแค่ไหนแต่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่หล่อหลอมให้โลกของเราเป็นอย่างทุกวันนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามซึ่งหนึ่งในวิธีที่จะทำให้เราได้ดื่มด่ำไปกับช่วงเวลาในอดีตได้อย่างเต็มที่ก็คงจะหนีไม่พ้นการไปเยี่ยมชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยตัวเองอัปเดตทูบจึงได้รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้ชื่นชอบประวัติศาสตร์ทุกคนต้องไปเยือนให้ได้สักครั้งมาฝากกันครับ 1. เมเตโอราประเทศกรีซนี่คือหนึ่งในสถานที่สำคัญทางศาสนาที่โดดเด่นและไม่เหมือนใครตั้งอยู่ในเมืองคาลัมบากาทางตอนกลางของประเทศกรีซมีชื่อเสียงโด่งดังมาจากอารามโบราณที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาสูงซึ่งเป็นตำแหน่งที่เข้าถึงได้ยากมากสถานที่แห่งนี้จึงได้ชื่อว่าเมเตโอราที่หมายถึงลอยอยู่ในอากาศจุดเริ่มต้นของการสร้างอารามเช่นนี้เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 11 เมื่อนักบวชบางส่วนต้องปลีกวิเวกไปแสวงหาความสงบจากถ้ำบนหน้าผาตามแนวทางความเชื่อแบบดั้งเดิมโดยในบางช่วงเวลาสถานที่แห่งนี้เคยมีอารามมากถึง 24 แห่งแต่ปัจจุบันหลงเหลือเพียง 6 แห่งเท่านั้นที่ยังใช้งานได้อยู่อารามที่ใหญ่และสำคัญที่สุดก็คืออารามเมติโอรอนสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 14 เป็นสถานที่เก็บรักษาอัฐิของนักบวชพระคัมภีร์และยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่น่าสนใจที่ขาดไม่ได้เลยคืออาราม Holy Trinity เป็นอารามที่ตั้งอยู่บนยอดเขาห่างไกลและเป็นหนึ่งในอารามที่สวยงามที่สุดในเมเตโอราทั้งยังเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ชุดเจมส์บอนด์ 007 ที่ออกฉายเมื่อปี 1981 2. พระนครศรีอยุธยาประเทศไทยอดีตราชธานีของกรุงศรีอยุธยาที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1350 ช่วงเวลานั้นพระนครศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงและศูนย์กลางการค้าที่สำคัญมานานกว่า 400 ปีก่อนจะถูกกองทัพพม่าเผาทำลายไปในปี 1767 ซึ่งซากปรักหักพังที่หลงเหลืออยู่นี้ทำให้พระนครศรีอยุธยาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปี 1991ผู้ที่มาเยี่ยมชมเมืองโบราณแห่งนี้จะได้เพลิดเพลินไปกับโบราณสถานที่น่าทึ่งมากมายซึ่งรวมถึงวัดพระศรีสันเพชรวัดส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ที่ตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานซึ่งบริเวณใจกลางวัดเป็นที่ตั้งของพระเจดีย์ใหญ่ศิลปะลังกา3 องค์ภายในบรรจุพระบรมอัฐิของอดีตพระมหากษัตริย์เอาไว้อีกสถานที่สำคัญที่ไม่ควรพลาดคือวัดราชบูรณะหนึ่งในวัดที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในอยุธยาซึ่งขึ้นชื่อเรื่องพระปรางองค์ใหญ่ที่สวยงามเป็นอย่างมาก 3. เอฟิซัสประเทศตุรกีเมืองโบราณของอาณาจักรกรีกโรมันแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อประมาณ 1,000 ปีก่อนคริสตกาลและต่อมาก็ได้กลายเป็นเมืองสำคัญของจักรวรรดิโรมันเอฟิซัสมีชื่อเสียงด้านสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ยกตัวอย่างเช่นวิหารอาร์เทมิสที่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณซึ่งมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์คริสตศาสนาด้วยเนื่องจากนักบุญเปาโลอัครทูตเคยพำนักอยู่และเป็นสถานที่ที่ท่านเขียนจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวเอเฟซัสหรือพระธรรมเอเฟซัสเอกสารฉบับที่ 10 ของคัมภีร์ไบเบิลภาคพันธสัญญาใหม่สิ่งก่อสร้างที่น่าประทับใจและได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองคือห้องสมุดเซลซุสที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 2 โบราณสถานที่จะทำให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมโรมันรวมถึงโรงละครใหญ่หรือแกรนด์เธียเตอร์อัศจรรย์ขนาดใหญ่ความจุ 25,000 ที่นั่งซึ่งนอกจากจะใช้สำหรับจัดการแสดงการแข่งขันกลาดิเอเตอร์และการประชุมทางการเมืองแล้วนักบุญเปาโลยังเคยออกเทศนาที่นี่ด้วย 4. วิหารมองแซงมิเชลประเทศฝรั่งเศสวิหารแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งนอร์มังดีประเทศฝรั่งเศสถือเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่มีรากฐานมาจากความสำคัญทางการทหารและศาสนาตำนานเล่าขานว่าราวศตวรรษที่ 8 อัครทูตสวรรค์มิคาเอลปรากฏตัวขึ้นต่อหน้านักบุญโอแบร์และบอกให้สร้างโบสถ์บนเกาะแห่งนี้ขึ้นจากนั้นตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาวิหารมงแซงมิเชลก็ได้กลายเป็นสถานที่แสวงบุญที่สำคัญของคริสตศาสนิกชนทั้งยังเคยใช้เป็นป้อมปราการเชิงยุทธศาสตร์ในช่วงสงคราม100 ปีและใช้เป็นเรือนจำในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสและยุคนโปเลียนปัจจุบันวิหารมองแซงมิเชลได้รับการขึ้นทะเบียน
เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกผู้มาเยือนจะได้ชื่นชมสถาปัตยกรรมแบบโกธิกกับโรมันเนสทั้งยังสามารถเพลิดเพลินไปกับทัศนียภาพอันกว้างไกลของอ่าวและอย่าลืมไปชมความสวยงามของกำแพงปราการล้อมรอบเกาะที่สร้างขึ้นในยุคกลางเพื่อป้องกันผู้รุกรานด้วยครับ 5. ปราสาทนอยชวานสไตน์ประเทศเยอรมนีพระเจ้าลุดวิกที่ 2 แห่งบาวาเรียหรือที่เรียกขานกันในชื่อราชาแห่งเทพนิยายได้สั่งให้สร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้นในปี 1869 ด้วยความตั้งใจเป็นสถานที่พักผ่อนส่วนพระองค์แต่ก่อนที่ปราสาทจะสร้างเสร็จสมบูรณ์พระองค์ก็สิ้นพระชนม์อย่างลึกลับไปเสียก่อนปัจจุบันปราสาทที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเทือกเขาแอลป์ในแคว้นบาวาเรียของเยอรมนีแห่งนี้ได้เปิดให้สาธารณชนเข้าเยี่ยมชมและกลายเป็นปราสาทที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของโลกทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับปราสาทเจ้าหญิงนิทราของดิสนีย์อีกด้วยสิ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อไปปราสาทนอยชวานสไตน์ก็คือการเดินสำรวจโทรนฮอลล์หรือห้องโถงพระที่นั่งสำหรับประกอบพระราชพิธีที่ตกแต่งในสไตล์ไบเซนไทน์อันโออาอลังการนอกจากนี้ยังมีซิงเกิลส์ฮอลล์ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากโอเปร่าของริชาร์ดวากเนอร์ขีตกวีนักประพันธ์เพลงคลาสสิกและอุปกรณ์ระดับตำนานผู้มาเยือนยังสามารถชื่นชมรสนิยมอันหรูหราของพระเจ้าลุดวิกที่ 2ผ่านการตกแต่งสไตล์โกธิกอันวิจิตรประณีตภายในห้องชุดของกษัตริย์ลุดวิกรวมถึงห้องถ้ำและเรือนกระจกซึ่งเป็นถ้ำกับน้ำตกเทียมที่ออกแบบมาให้เป็นที่พักผ่อนส่วนตัวของกษัตริย์ 6. เตโอติโอการประเทศเม็กซิโกหนึ่งในเมืองโบราณที่ลึกลับที่สุดในเมโสอเมริกาที่ไม่ปรากฏนามผู้สร้างทราบแต่เพียงว่าชาวแอสเท็กเป็นผู้ตั้งชื่อเมืองให้มีความหมายว่าสถานที่ที่เทพเจ้าเป็นผู้สร้างและให้ความเคารพเมืองนี้ในฐานะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เมืองเตโอติโอการก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณ100ปีก่อนคริสตกาลก่อนจะกลายมาเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการเมืองและศาสนาส่งอิทธิพลในช่วงศตวรรษที่1ถึงศตวรรษที่6ปัจจุบันเมืองแห่งนี้เป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดียุคก่อนโคลัมบัสที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและน่าประทับใจที่สุดในทวีปอเมริกาและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกสถาปัตยกรรมที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์และมีขนาดใหญ่ที่สุดของเมืองคือพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์และพีระมิดแห่งดวงจันทร์ 7. อาคารรัฐสภาสหรัฐประเทศสหรัฐอเมริกาสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งประชาธิปไตยของชาวอเมริกันมาตั้งแต่ปี 1793 ปีเดียวกับที่เริ่มก่อสร้างอาคารแห่งนี้ขึ้นที่นี่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายครั้งตลอดหลายปีที่ผ่านมาเช่นการบูรณะหลังจากถูกกองทัพอังกฤษเผาทำลายบางส่วนไปในช่วงสงครามปี 1812 หรือการสร้างอาคารส่วนที่เป็นโดมอันเป็นเอกลักษณ์เพิ่มเติมในช่วงทศวรรษปี 1850โดยรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิกกับโรมาเนสอาคารแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่ผู้รักศิลปะและประวัติศาสตร์ต้องมาเยือนสักครั้งจุดสำคัญที่ไม่ควรพลาดก็คือโรทุนดาห้องโถงทรงกลมที่ประกอบไปด้วยประติมากรรมและจิตรกรรมฝาผนังอันเก่าแก่นอกจากนี้ยังมีหอประติมากรรมแห่งชาติที่จัดแสดงประติมากรรมบุคคลสำคัญชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงรวมไปถึงการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการนิติบัญญัติของสหรัฐอเมริกาผ่านการสำรวจห้องใต้ดินหรือติดตามการประชุมวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร 8. มหาสถูปบูโรพุโทโธประเทศอินโดนีเซียพุทธสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลกควบตำแหน่งหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งอยู่ในเมืองมาเกลังบนชวาตอนกลางประเทศอินโดนีเซียมหาสถูปบูโรพุโทโธสร้างขึ้นโดยราชวงศ์ไสเลนช่วงศตวรรษที่ 8 และ 9 โดยออกแบบให้เป็นสถูปแบบมหายานขนาดใหญ่ที่สร้างซ้อนกันถึง 9 ชั้นแบ่งออกเป็นทรงสี่เหลี่ยม 6 ชั้นและทรงกลมอีก 3 ชั้นส่วนบนของยอดจะมีโดมอยู่ตรงกลางรอบๆสถูปยังเรียงรายไปด้วยพระพุทธรูปจำนวนมากถึง 504 องค์และภาพพิมพ์นูน 2,672 ภาพเนื่องจากอินโดนีเซียได้เปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามประกอบกับเหตุการณ์ภูเขาไฟปะทุขึ้นบ่อยครั้งมหาสถูปบูโรพุโทโธจึงถูกทิ้งร้างไปในช่วงศตวรรษที่ 14 จนกระทั่งศตวรรษที่ 19 จึงถูกค้นพบอีกครั้งและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปี 1991 9. พระราชวังต้องห้ามประเทศจีนจักรพรรดิหยงเล่อแห่งราชวงศ์หมิงสร้างสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งนี้ขึ้นระหว่างปี 1406 ถึง 1420
นับแต่นั้นเป็นต้นมาที่นี่ก็เป็นพระราชวังที่ประทับของจักรพรรดิจีนถึง 24 พระองค์กินเวลายาวนานราว 500 ปีโบราณสถานแห่งนี้ตั้งอยู่ใจกลางกรุงปักกิ่งปัจจุบันนับเป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลกครอบคลุมพื้นที่ 720,000 ตารางเมตรหรือ 450 ไร่ล้อมรอบด้วยกำแพงสูงตระหง่านกว่า 7.6 เมตรและคูน้ำกว้างสิ่งที่น่าสนใจในพระราชวังต้องห้ามคือประตูอู่เหมินประตูที่ใหญ่ที่สุดและเป็นทางเข้าหลักสู่เขตพระราชฐานรวมไปถึงพระที่นั่งไท่เหอพระที่นั่งองค์ใหญ่ที่สุดในพระราชวังต้องห้ามถือเป็นจุดศูนย์กลางและจุดสูงสุดของพระราชวังเนื่องจากเป็นสถานที่ที่จักรพรรดิเสด็จขึ้นครองราชย์และทำพระราชพิธีอภิเษกสมรสรวมถึงสวนหลวงสถานที่พักผ่อนอันเงียบสงบสำหรับสมาชิกราชวงศ์และพิพิธภัณฑ์พระราชวังสถานที่รวบรวมโบราณวัตถุอันล้ำค่าในประวัติศาสตร์จีน 10. มอนเซอรัตประเทศสเปนเทือกเขาอันยิ่งใหญ่ตระการตาแห่งนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเมืองบาร์เซโลนาแคว้นกาตาลุญญาประเทศสเปนและสถานที่ที่สร้างชื่อเสียงให้กับมอนเซอรัตก็คืออารามซานตามาเรียแห่งมอนเซอรัตที่มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 9 อารามที่ประดิษฐานประติมากรรมพระแม่แห่งมอนเซอรัตผลงานแกะสลักพระแม่มารีที่มีพระชวีหรือผิวเป็นสีดำคล้ำซึ่งเป็นที่เคารพนับถืออย่างสูงเนื่องจากพระแม่มารีทรงเป็นนักบุญผู้อุปถัมภ์ของแคว้นกาตาลุญญาภูมิภาคนี้เป็นสถานที่แสวงบุญมาหลายศตวรรษจวบจนปัจจุบันมอนเซอรัตก็ยังคงเป็นชุมชนทางศาสนาที่คึกคักนอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์แห่งมอนเซอรัตที่ควรค่าแห่งการชื่นชมผลงานศิลปะของปิกัสโซเอลเกรโกและศิลปินที่มีชื่อเสียงคนอื่นอีกมากมาย 11. ลักซอร์ประเทศอียิปต์เมืองที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและถือเป็นสถานที่ที่มีการค้นพบสมบัติทางประวัติศาสตร์มากมายที่หาได้ยากยิ่งในอดีตฟาโรห์แห่งราชอาณาจักรใหม่ได้ย้ายเมืองหลวงมาที่นี่ซึ่งเดิมเรียกว่าเมืองทีฟส์และสร้างอนุสรณ์สถานอันยิ่งใหญ่เพื่อบูชาเทพเจ้าอียิปต์และองค์ฟาโรห์มากมายดังที่สามารถพบเห็นได้ในปัจจุบันเช่นเดียวกับเมืองอียิปต์โบราณหลายแห่งลักซอร์ถูกแม่น้ำไนล์แบ่งออกเป็น2 ส่วนโดยฝั่งตะวันออกซึ่งเป็นจุดที่พระอาทิตย์ขึ้นจะถือเป็นดินแดนแห่งชีวิตในขณะที่ฝั่งตะวันตกที่พระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าจะถือเป็นดินแดนแห่งความตายตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณสถานที่ที่น่าประทับใจที่สุดในลักซอร์ตะวันออกคือวิหารคานักกลุ่มวิหารทางศาสนาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกครอบคลุมพื้นที่เกือบ 1,265 ไร่มีถนนแห่งสฟิงค์เชื่อมต่อกับวิหารลักซอร์และมีรูปแกะสลักขนาดมหึมาของฟาโรห์รามเสสที่ 2ตั้งอยู่ด้านหน้าวิหารข้ามไปฝั่งลักซอร์ตะวันตกอีกฝากของแม่น้ำไนล์จะเป็นที่ตั้งของหุบเขากษัตริย์สุสานฝังพระศพของเหล่าราชวงศ์อียิปต์แห่งอาณาจักรใหม่ด้านในเต็มไปด้วยหลุมฝังศพอันวิจิตรงดงามที่ได้รับการตกแต่งด้วยภาพแกะสลักและการใช้สีสันต่างๆตั้งแต่พื้นจรดเพดานพร้อมด้วยคำสาปแช่งและพรศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเดินทางสู่ปรโลก